ชื่อนางสาวธัญศิริแซ่โซก่อนนี้เคยเป็นโรคภูมิแพ้มีอาการไอต่อเนื่องกันเยอะมีไอเป็นจำนวนมากมีบางครั้งมีถึงกับเลือดออกก่อนนี้ก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลมาประมาณ5 ครั้งเป็นหนักๆเลยก็ถึงกับนอนโรงพยาบาลประมาณ3 ครั้งก็รักษาอยู่หมดค่าใช้จ่ายไปเยอะค่ะแต่ก็ไม่หายจนมาได้รับประทานยาคลอโรฟิลที่หลวงปู่ธรรมชโตได้แนะนำก็รับประทานมาเยอะค่ะประมาณ5 ขวดต่อประมาณ15 วันเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หนูได้กินแล้วอาการดีขึ้นจากเดิมปริมาณที่ได้กินตอนแรกก็ประมาณ5 ขวด3 ขวดแรกกินแบบไม่ได้ผสมน้ำกินแบบสดๆพอหลังจากนั้นมาอาการดีขึ้นก็เลยกินแบบผสมน้ำแต่ก็กินต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้อาการก็ดีขึ้นจากที่เคยไอติดต่อกันเยอะก็หายค่ะเคยมีเสลดออดก็ไม่มีอาการดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะดีคือว่าแตกต่างจากที่ไปหาหมอโรงพยาบาลที่เราไปหาแล้วมันไม่หายแต่เราได้กินยาตัวนี้เข้าไปแล้วเราหายตอนนี้ก็กินอยู่รับประทานอยู่แต่ก็คือเป็นลดจำนวนน้อยลงอาการก็ดีกว่าเดิมเยอะอาการคืออาการอื่นคือที่เราเคยมีไอแล้วก็มีอาการอื่นแทรกเข้ามาก็เริ่มจางลงเริ่มหาย